วัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับนะซึ่งจำเป็นมากเลยนะครับในการสร้างงานโครงสร้างนะครับนะแต่ช่างนะครับถ้าช่างตามบ้านๆนะครับส่วนมากเขาจะไม่มีนะซึ่งเราบางครั้งเราต้องลงทุนซื้อเองนะครับนะเพื่อให้ได้งานที่มีประสิทธิภาพนะครับตามผมมาเลยครับครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับนะเริ่มขั้นตอนแรกนะครับคือเวลาเขาส่งมาเขาจะส่งมาแยกเป็นชิ้นนะครับนะเป็น2ส่วนนะครับเป็นตัวสว่านนะครับส่วนหนึ่งนะฮะหัวคล้ายๆสว่านนะครับแต่ไม่เหมือนสว่านนะครับนะไม่เหมือนกันเลยนะฮะก็ตัวหนึ่งน่าจะเป็นสว่านคล้ายๆสว่านและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสั่นนะครับนะก็เป็นแท่งยาวๆนั่นแหละครับนะที่เห็นนะทีนี้เจ้าปัญหาครับต้องเอามาประกอบกันนะวิธีประกอบก็ใส่เข้าไปเลยครับนะใส่ให้ตรงล็อกนะเสร็จแล้วก็หมุนนะครับหมุนเกลียวให้เข้านะขันให้แน่นเลยนะครับนะแต่นะครับขันยากมากนะมันขันแล้วมันจ้องจะปีนเกลียวอย่างเดียวเลยครับนะเนื่องจากว่ามันเป็นเกลียวละเอียดนะขันค่อนข้างยากเลยครับกว่าจะเข้านะก็ยุ่งกันอยู่พักหนึ่งเลยแหละครับนะเนี่ยครับขยับแล้วขยับอีกนะต้องจัดให้พอดีเป๊ะนะครับนะเพราะถ้ามันเกลียวละเอียดนะครับข้อเสียมันก็คือว่าถ้ามันปีนเกลียวนิดนึงนะครับนะมันจะปีนยาวนะทีนี้เกลียวก็จะเสียเลยแล้วก็จะขันไม่แน่นอีกเลยนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าประกอบแล้วนะครับไม่ต้องแกะมานะไว้งั้นแหละครับนะไว้ทั้งตัวอย่างนี้เลยนะครับนะถ้าลื้อออกมาท่านก็ต้องมานั่งขันนี่อยู่ดีนะนั่นแหละครับเวลาบทจะเข้าก็เข้าง่ายๆนะเข้าง่ายๆเลยครับนะทีนี้พอเวลาใช้นะครับนะก็ค่อนข้างจะโหลดน้ำหนักนิดนึงนะครับนะตอนจะใช้นะครับวิธีจี้นะครับนะต้องจี้จนกว่ามันจะดังปื๊ดนะครับนั่นแหละครับตอนแรกๆมันจะไล่อากาศที่อยู่ในปูนออกนะครับนะพอมันดังปื๊ดปั๊บเนี่ยแสดงว่ามันเคาะกับไอตัวแบบแล้วนะครับนะแสดงว่าแน่นดีแล้วนะครับผมอนุมานเอาประมาณนั้นนะครับนะเนี่ยครับตรงจี้ให้นั่นนะครับนะสังเกตดูผมมันดังปื๊ดปั๊บเนี่ยแสดงว่าใช้ได้แล้วฟองอากาศน้อยแล้วนะครับนะตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับนะกับคานกับอะไรพวกนี้นะครับงานโครงสร้างที่ต้องรับน้ำหนักนะครับจะให้กวงเป็นรูมเป็นโพรงอากาศไม่ได้เลยนะครับนะอันตรายมากนะครับนะเพราะถ้าเป็นโพรงอากาศปั๊บมันจะรับแรงแค่ตัวเหล็กเฉยๆนะครับแล้วก็มีโอกาสพังได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ